สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาวาดรูปปลาหมึกกันนะคะโอเคค่ะอย่างแรกเราก็จะมาวาดวงกลมเลยนะคะแบบนี้หลังจากนั้นเราก็เติมตรงนี้แล้วก็เติมให้เต็มเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะตกแต่งเลยนะคะแล้วแต่ว่าเราจะทำยังไงนะนี่นะคะหลังจากนั้นเราก็วาดทะเลค่ะให้มันออกแนวทะเลหน่อยนะคะหลังจากนั้นเราก็จะวาดปลาดาว
เสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ